สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ iPhone กับฟอยทะเลาะกันค่ะนี่ค่ะกำลังนั่งซ่องหงอยๆอยู่เลยนี่ค่ะiPhone ร้องค่ะกำลังเล่นฟอยนี่นะคะฟอยน้ำตาอะไรเยอะๆปลาเธอมาทำสปาเกตตี้ไม่เป็นไรยิ้มยิ้มก็ได้ทำไม่เป็นไรส่วนฝั่ง iPhone มาดูฝั่ง iPhone กันเลยค่ะอะไรกันล่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันต้องมากว่านี้เหรหัวเน่าอยู่คนเดียวอ่ะใครมาเล่นตัวนะพี่พลอยเนี่ยสายก้าวร้าวนั่นแหละลงเฟซไปอย่างนั้นน่ะดีแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ลงไปบอกว่าเด็กคนนี้นิสัยก้าวร้าว ไปไหนปล่อยลงให้แล้วค่ะอะไรทำอะไรดูหน้าตัวเองก่อนดูหน้าตัวเองก่อนอย่าร้องไห้เลยจมูกฉันแสดงร้องไห้ตามเลยนี่นะคะหลังบ้านพลอยเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง iPhone ค่ะฝั่ง iPhone ดูสิคะไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไรเอ้ยกล้องจะซูมไปถึงไหนเนี่ยคลิปนี้แล้วก็ขอลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเดี๋ยวไปอ้อนเขาก่อนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้กดกระดิ่งตรงนี้เพื่อติดตามของช่องเรานะคะบ๊ายบาย